วันไหนพี่ถ้าพี่ทำท่าเนี่ยพี่อุ้ยนี่ท่าเผาแล้วย่าเยอะทะลงทะเลก็แบบแต่งไปยันย่าเลยตามไปแต่งยันย่าคนดูถ่ายมา100 รูปไม่มีรูปที่ได้เลยเป็นอะไรที่เราคุยกันเยอะเหมือนกันนะเรื่องกล้องอะลองใช้หลายกล้องมาแล้วสุดท้ายก็ไม่จบที่ค่ะก็คือหลายคนเนี่ยแบบว่ารีเควสต์มาเยอะว่าแบบอยากเห็นวิธีการถ่ายรูปของพราวว่าพราวถ่ายรูปยังไงแต่งรูปยังไงหรือมีเบื้องหลังอะไรกว่าจะได้1 รูป IG มาวันนี้เราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดพูดคนเดียวมันก็ยังไงอยู่เลยเชิญแม่มาพี่สาวเลยเชิญพี่สาวมาเขายังชวนสะดุ้งเลยเมื่อกี้มาช่วยแชร์ด้วยคือพี่ซาร่าแล้วก็พี่มิงค่ะก็เพราะว่าดูเป็นคนที่หมกมุ่นกับรูป IG ใช่ป่ะจริงๆแล้วเป็น3 คนนี้ที่แบบว่ารูปยังไงดีดูจริงจังนะอันนี้เราจะแบ่งเป็น2 พาร์ทที่1เนี่ยนะคะจะอยู่ในช่องของพราวนะคะอีกพาร์ทหนึ่งให้ไปดูต่อที่ช่องของพี่มิงนี่ไอ้พาร์ทหนึ่งก็ไปดูใน IG ไม่มี เดี๋ยวเราจะมีถ่ายให้ดูด้วยคือวันนี้เราหาโลเคชั่นที่แบบว่ายากๆเลยท้าทายพี่ๆให้เหมาะกับชุดของพี่ๆนะคะเทปเนี้ยเรานัดกันตั้งแต่แบบเมษาปีที่แล้วใช่นั่นจริงเหรอก่อนโควิดไม่ตอนช่วงโควิดพีคช่วงแรกแล้วที่พี่กลัวพาวเนาะนัดกันประมาณ3ไม่ไว้ใจพาวช่วงนึงเดี๋ยวให้พี่ๆเล่าถึงสไตล์รูปใน IG ว่ากว่าจะมาเป็นรูป1 รูปเนี่ยแบบพี่ๆมีกระบวนการยังไงให้ซ่าเล่าก่อนเพราะว่าซ่าแบบ IG โดยรวมสวยมีมูทโทนเหมือนกันทุกรูปคือพี่เป็นตัวแทนของคนแบบแรนดอมวันนี้ฉันอย่างนี้อีกวันนึงฉันอีกสีนึงฉันไม่มีสีเอาพี่ซาร่าดูคุมโทนอะไรแบบเป๊ะมากไม่ได้คุมเลยตั้งใจไหมคะอันนี้เป็นพิธีกรร่วมคือถ้าถามว่าตั้งใจคุมไหมมันก็มีแอปที่ซ่าใช้เรียงรูปคือพื้นฐานเนี่ยมันมาจากว่าเราเป็นคนที่มีระเบียบพอสมควรกำลังจะพูดคือจริงๆก็ไม่ได้อยากให้รูปมีระเบียบนะแต่นี่คือมีระเบียบน้อยที่สุดมันไม่ไหวมันเป็นแบบมันไม่แฮปปี้เราก็เลยตั้งใจทำให้มันไม่ค่อยต้องมีระเบียบมากแต่ว่าให้มันเป็นฟิลมูดมากกว่าเป็นฟิลอินสปายเป็นไลฟ์สไตล์เป็นแบบว่าเป็น everyday อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับพี่จุดเด่นมันคือโทนสีรู้สึกว่าเหมือนอันนี้ตั้งใจไหมคะมันจะเป็นแบบพาวโทนเป็นสีฝรั่งเป็นสีอินฟูฝรั่งหรือผมหรือเปล่าไม่โทนสีรูปเหมือนว่าทุกรูปมันจะเป็นสีเดียวกันอันนี้ทำยังไงคะโอ้ตายแล้วคิดก่อนขออนุญาตนะเอาจริงๆทราบว่ามันไม่ได้เป็นณรูปแต่มันเป็นรูปถ่ายของมันมากกว่าหมายถึงมันมีเป็นสีนี้มาจากกล้องอยู่แล้วด้วยคือกล้องก็มีส่วนแล้วก็ปรับสีก็มีก็คือเป็นสิ่งที่เราชอบนั่นแหละใช่อาจจะก็เป็นสิ่งที่เราชอบแหละเหมือนปรับจนชอบสุดท้ายก็ชอบสีเดิมแบบเดิมมันก็เลยมาแบบนี้ทุกรูปไหมก็ประมาณนั้นอาจจะเป็นประมาณนั้นอาจจะเป็นบางคนที่ไม่ชอบอะไรที่เป็น colorful จนเกินไปใช่อาจจะนั่นจะมาจากพื้นฐานมันจะมีความแบบนั้นอยู่ใช่ก็ดูรู้ว่าแบบสีรูปซาร่าจริงเหรอไม่รู้นะเห็นไหมหมดนิดนึงมันก็เป็นความชอบส่วนตัวเนาะเพราะสุดท้ายเราก็ต้องใส่ความที่เราชอบมันถึงจะเป็นตัวของตัวเองใน IG อะไรอย่างเงี้ยพี่ให้ซาร่ารูปสวยอันดับ 1นะคือดูเราก็รู้ว่าถ้าวันไหนแบบสมมติมีคนมาถ่ายรูปให้พี่ใช่ป่ะช่างภาพแล้วเป็นสีตุ่นๆเฮ้ยนี่เป็นสีซาร่านี่ก็ไม่รู้ก็ฟีลออกมาว่านี่คือสีของคนนี้อะไรแบบนี้แต่จริงๆมันยากนะเพราะว่าเราต้องทำงานทั้งแบบมันมีทั้งแฟชั่นมีทั้งบางทีมันเป็นเรื่องของรีวิวอะไรเงี้ยทำยังไงเราจะให้มันอยู่เข้าไปในนั้นแบบเราก็ทำให้มันดีที่สุดพาวชอบแบบไปดูพี่ซาร่าเวลาขายของแบบรีวิวโปรดักต์แบบถ่ายยังไงให้มันไม่รีวิวหรือพี่ซาร่าไม่ยากเหมือนกันพี่ซาร่าถ่ายได้ดีมากบางทีก็ถือเฉยๆพี่ซาร่าถือเฉยๆมันก็เริ่มซ้ำเหมือนกันเนาะเริ่มหมดมุกเหมือนกันแต่มันคือสิ่งที่ยากมากที่แบบเราจะทำให้มันดูแฟชั่นด้วยบวกขายของด้วยก็ถ่ายไปเลยค่ะ100 รูปกดรัวไปเลยอันนี้เขาขั้นเนาะเขาเป็นคนจับได้เวลาเห็นใครลงนี้เดี๋ยวจะเขียนไปว่าลูกขั้นมันก็ต้องมีบ้างเบรกมันหายใจไม่ออกมันจะแน่นมากของพี่ก็คือไม่มีโทนสีประจำเคยคิดนะว่าอยากมีสีประจำแต่มาเจอแบบว่าพี่เน้นสนุกแต่ละรูปเช่นรูปเนี้ยแต่งไปพื้นรูปมาแค่นี้ใช่ไหมสวยแค่7แล้วก็เข็นไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าอันนี้เป็นโทนสีแบบนี้สวยเป็นแนวป๊อปๆหน่อยหรือเป็นวินเทจหรือบางทีก็แบบธรรมชาติสวยก็คือไม่มีอะไรพี่ไม่รู้จะเล่าอะไรแม่ทราบว่าของแม่จะเด่นเป็นรูปคือบางอันก็คือแบบโอ้ my god แบบเหมือนออกมาจากใช่ไม่ฟุกแม่หลายรูปถ่ายไม่กี่รูปบอกถ่ายหลายรูปก็คือแบบลงแม่งไม่ไหวแล้วเหมือนแบบท้อช้ำเหมือนแก้จนช้ำอะไรอย่างเงี้ยของพี่มิงรูปชัดนะแต่ว่าพอเรียงกันทั้งหมดใน IG มันไม่แบบมันไม่สวยมันสวยมันก็มีมูดของมันเราเข้า IG บางคนเนี่ยค่ะเข้าไปคือหน้ามันแบบหน้าแน่นเลยอะไรเงี้ยอันนี้พี่ไม่เก่งเชิงเทคนิครูปแสงอะไรเงี้ยพี่ไม่รู้จักเวลาเขาพูดพี่ได้ท่าได้ค่ะเน้นความกล้าเหมือน
จริงๆ ไม่มีอะไรจะสู้แล้วเว้ยแบบ ไป ดูท่าแม่ดิ อ๋อ นี่แมกกาซีน แต่อันนี้ นะ มี จ๊ะ คนถ่ายนั่นแหละ คือ พี่ก็ แม่ ได้ เขาจะ แค่ ท่าแบบแฟร์จัดเลย แต่บางทีพี่ชอบลืมคิดสมมติอันนี้ท่ามันต่อกัน เหมือนว่ารูปนี้เป็นท่านี้ อีกรูปหนึ่งก็เป็น ซ้ำมาเหรอ แบบติดกันแบบ แม่ แล้ว ก็ต้ เดิ อง น หารูปคัน นี่กับอันนี้เหมือนกัน อ๋อไม่แต่โดยรวมมันก็แบบด้วยความแฟชั่นมันสีสดอะไรมันก็แบบ ของแม่จะชัด ถ้าอันนี้คุมโทนแบบเท่ๆ พี่ก็จะแบบสีเห็นว่า ของพาวล่ะ อาหาร เราไป น้อง ของพาวคืออะไรอ่ะ ของพาวก็ดูคุมนะ พาวก็คุมแต่ไม่คุมแล้วอ่ะหนูเลยไม่ซีเรื่องสีละสีหนูไม่ใส่ฟิลเตอร์ละ ถ้านึกถึงไอจีพาวนึกถึงอะไร พี่รู้สึกว่ามันจะมีท่าหนึ่งที่พาวชอบทำประจ สดใสสดใส ำจะเป็นแบบรูปเต็มตัวนี่คนนี้ท่า เอา พี่พาวชอบ ได้ ยืนอย่างนี้ขึ้นมา แล้วแบบปากเขย่อนิดๆวันไหนที่พี่ทำท่าเนี่ยพี่ก็อุ้ยนี่ท่าพาว จริงเหมือนพี่จะแบบพี่จะเห็นขึ้นมาแบบเวลาดูรูป ยาวมาก แล้วแบบว่าเสยๆใช่ป่ะจะต้องเสยพี่คิด เสยนิดนึงเสยนิด แต่ นึง พี่อะเตี้ยนะ แต่ไม่ได้ชอบมุมเสยมาก จะเป็นมุมเดียวเลยอ่ะที่รู้สึกว่าแบบมัน ใช่แล้วพาวจะเป็นท่าประจ นี่ ำใช่ใช่ท่าเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือท่า และ พา ขาว จะยาวเป็นพิเศษ ใช่ซึ่งก็ยาวอยู่ และขายาวอยู่แล้วด้วยนะประเด็น จะไม่มั่นใจเลยถ้าแบบใครถ่ายหนูขาสั้นอ่ะเป็นปมเลยแบบขาสั้นอะไรเงี้ย แล้วพี่จะอยู่ยังไงอะ ไม่แบบรู้สึกว่าต้องอยาก แต่แม่ ขา ก็ ยาย าว วอยู่นะ อยากขายาว ในไอจียาวมากตัวจริงอะไม่ได้ยาวไง แต่ของน้องพาคุณไม่มีฟิลเตอร์เลยถูกไหม ใช่ค่ะ no อ๋อเหร filter อ แต่หนูแค่แบบบวกเพิ่มแสงนิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์แบบ แต่ เดี๋ยว พี่ นี้ ก็ มันไม่ค่อยใส่ฟิลเตอร์ เพราะถ้าใส่แล้วมันจะไม่ชัด เป็นอะไรที่เราคุยกันเยอะเหมือนกันนะเรื่องกล้องอะว่าแบ ค บ น ใช้ ถาม อะไร เยอะถามตลอดเวลาอะไรเงี้ย เอาจริงซ่าลองใช้หลายกล้องมาแล้ว ใช้โซนี่ใช้แคนนอนใช้อะไรเงี้ย สุดท้ายก็มาจบที่น้องริโค อ่ะ ไม่ใช่ต้องเข้าแล้ว ไม่มีสปอนนะ อันนี้คือบอก วันนี้ไม่มีวันหน้ามีหวังค่ะ อันนี้สองแล้วนะ จริงเหรอ หน้าตาเหมือนอันแรกเลย อ้าวเหรอ เหมือนกันเดะอันที่แล้วอ่ะพี่ยังบอกว่าชัตเตอร์มันไม่ได้แล้ว คือกดรัวแล้วก็แบบข้างหน้าเป็นอันนี้แต่อันนี้แบบสมมติกดรัวไปแบบเป็นโพส19-20 แต่นี่เป็น1-2อยู่อะไรเงี้ย เพราะอะไรอ่ะ เก่าใช้เยอะ ใช้ ใช้ คุ้ม งานหนักมาก คือซ่าไม่ได้ใช้อะไรที่มันแบบที่มันอลังหรือเป็นกล้องแบบอลังการมาก เพราะว่าไม่อยาก แต่ ให้ รูปออกมาดูเหมือนกล้องใหญ่ หรอ จริง โอ้ย จริง ตายแล้วเดี๋ยว จริงเก่งเนี่ยบอกทางเทคนิคที่ให้เป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าเราต้องใช้สามีในการ เพราะเรา ถ่าย มีตัวช่วยเนาะอันนี้ก็คือแบบแค่ถ่ายเองอะได้ แต่ช่วงหลัง ขนาดนี้ เริ่มมีตัวช่วยแล้วเพราะไม่ไหวสามีไม่ไหวแล้ว เพราะนี่ปกติพี่มันจะเป็นคนถ่ายให้ เราก็จะ หัวเราะเราก็จะตั้งมุม แล้วก็ให้เขารัวไปเลย สีโทนเนี้ยมันจะ drop ลงนิดนึง มันจะซีดๆอยู่ ใช่ แล้ว ถ้าสมมติว่าเทียบกับโซนี่หรืออย่างอื่นที่ซ่าเคยใช้อะอันอื่น มั มัน นจะ จะสดกว่า มันจะสดจะคมอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันเหมือนมันเป็นกล้องสตรีท อืม พกพาง่าย ไม่ได้ขายของ สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ โซ ขาย นี่ 3 คน โซนี่ถ้าอยากจะรู้สึกว่าฉันดีกว่า ได้เลยค่ะ ต้องมาพิสูจน์ ใช่ อันนี้เป็นกล้องหลักแล้วก็ iPhone อ่า ใช่ ส่วนใหญ่ถ้าฟ้ามันไม่ค่อยดีหรือแบบแสงไม่ดี iPhone ช่วยนะ แล้วเข้าแอปอะไรประจำ ยัง ต่ ไม่ อ จบ เรื่องแอป เรา เลยนะต้องแล้วก็แอปเลย อันแรกสุดจะเป็น VSCO มี โอเค ใช่ มันน่าจะเป็นเพราะว่ามันใช้มาแบบใช้มาเกิน ตั้งแต่ 5 ปี แรกๆ แล้วอะใช่ แล้วมันก็เลยแบบชินมาก ก็คือเข้าไปแล้วก็คมก่อนทำรูปคม เห ขึ้ มื น อนกันเลยชาร์ป คือเนื่องจากว่าไม่ได้เป็นคนชอบสีที่มันสดมากบางทีก็จะลด saturation ป่ะลงนิดหน่อย แล้วก็มีอันนึงที่ทำให้แบบกรอบนอกมันดำขึ้นอะ เหมือนกันที่มันมีข้างนอกดำและข้างในชัดใช้เหมือนกันเลย ชื่ออะไรลืมชื่อ เดี๋ยว เอ้ยอันนี้หนูไม่เคยใช้ มันจะทำให้ยังไงคะ อ่านว่าอะไรอ่ะสาระอ่านสิเป็นฝรั่งอ่ะอยู่เป็นฝรั่งอ่ะวิกเน็ตวิกเน็ตอ่านวิกเน็ตเหมือนกันคิด มันก็จะไปทำให้รอบข้างนอกแบบว่า รูปเราจะพ็อปขึ้นมา ใช่รูปตรงกลางก็จะแบบเด่นขึ้นอะไรอย่าง อัน เงี้ นี้ ย ไม่เคยลองใช้ อุ้ย อุ้ย เสียไปเลยหนึ่งแต้มอ่ะ เนี่ย เอาละ แล้วก็มี เอาละ ปรับโทนนิดหน่อยในบางครั้ง แล้วแต่ว่าแบบแดดมันแรงหรือว่าไม่แรงเนี่ย ค่ะ ปรับไอตัวฮิว ฟิลเตอร์ไม่ใส่เลย ฟิลเตอร์ไม่ใส่ ทุกคนก็คิดว่าแบบเหมือนพี่ฟ้าแล้วมี มี ฟิลเตอร์ส่วน เหมือน ตัว มี นี่ ฟิลเตอร์ ทุกคนถึงถามซ่าแล้วซ่าก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้อยู่ที่ฟิลเตอร์มันอยู่ที่รูปที่เราเรียงแล้วแต่ละรูปที่เราเรียงมันเป็นเรื่องของภาพสีของภาพที่เราเลือกมีแต่คนถามเรื่องฟิลเตอร์เยอะมากเลย มันเหมือนใส่ไม่คิดว่าใส่แต่เรากะว่าวันนี้ฉันแหละฉันจะได้รู้เข้าแล้ว no filter ค่ะ เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันมีสีเยอะแล้วไม่ได้เป็นคนชอบสีรูปต่อไปก็คงโทนดาวน์มันก็เลยเวลาดู overall อ่ะมันก็เลย ซ่าชัดเจนว่าฉันชอบสีนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้น มั ทุ น ก เป็น รูป mood ก็เลยจะปรับ ใช่ ให้ไปมันก็เลย ไปโทน ไปเหมือนกัน นั้น ทุกครั้งอะไร ใช่ อย่าง ก็ เงี้ย เป็นสิ่งที่เราชอบแหละไม่รู้ปีหน้าเดี๋ยวชอบสดใสก็ได้ ของพาวบ้างของพาว ข บ้า อง ง หนูมีอันนี้อันนี้ก็เป็นรูปขั้นต่างๆ แล้วแต่เครื่องนะคะ แต่ของพาเป็นอันนี้โซนี่อันนี้ก็เป็นสายสีสดเลย สีสดแต่ตัวเองก็มาดรอปให้มันแบบมืดลงนิดหนึ่งก็คือภาวะมันก็แล้วแต่ว่าแบบรูปเป็นยังไงโลไหนอะไรเงี้ยแต่หนูก็จะเป็ แต่ น รูปน้องพาวจะสีสดเนาะ สีสด สว่าง นิดนึง แต่ ค่ะ ก็ดูตุ่นนะ หรอ สำหรับพี่ก็ ตุ่นนิดนึงช่วงหลังๆเริ่มให้ตุ่นลงอาจจะแบบไม่ แล้วเหมือนพาว ไม่ ลด เท่า คอนทราสต์ป่ะ
ใช่ใส่คอน ดูรู้ ใส่ เหมือนทำ ลดคอนทราสต์ โคมมันแบบดูมี นิดนึง ความลดลงไปนิดนึง ก็จะ นัวๆนิดนึง แต่ของหนูอะจะชอบเน้นแดดเหมือนแบบเราจะชอบแบบ เข หา ชอบ แด สู้ ด ผิวกล่ำแดดแก้มแดง ใช่ ๆ สู้แดดวันไหนที่แดดไม่มาคือแบบไม่มีแรงถ่าย ใช่เข้าใจเลย เหี่ยวเลยอะ ต่อไปแอปอะไร แอป เอาแอปแรกเลยที่เข้า แอปแรก หลังจากที่ได้ ที่เข้า รูปมา ถ้าหลังจากที่ได้รูปก็คือจะเป็นไลท์รูม อะไรรุ่นนานๆทีซ่าเข้า จริงเหรอพาวอะชอบ ยา ไล ก ท์ เกิน รูม ไปพี่ใช้ไม่เป็น พาวรู้สึกว่า เยอะเนาะไม่ได้กิน ยาก แต่หนูว่ามันละเอียดดี แล้วมันดูได้แบบรูปชัด เอาจริงเรียกว่าเอาจริงถ้าเข้าไลท์รูปคือเอาจริง เอาจริงมันแบบได้แบบชาโดว์เรื่องไฮไลท์อะไรนี้ รูปนี้ที่ชอบ เอามาไลท์รูมก็มาเรียงต่อที่เวสโก เอามาเรียนได้ด้วยเหรอ มันความจริง คือ มัน อะไร ก็ คะ ไม่ได้เรียงมันก็แค่แบบว่า เอามาแบบต่อๆกัน ตัดต่อการวางอะไรอย่าง อ๋ เงี้ย อหมายถึงว่าทำเป็นเหมือนลงในนี้ก่อน ใช่ อ๋อเพื่อจะดู แอปเนี้ยจะเอาไว้แต่งถ้าแบบรูปง่ายๆ แต่งง่ายๆไม่ดีเทลก็ ทุกคนใช้เบเซียลเหมือนกันเนาะ มันดูเป็น อะ คลาสสิกอะ จริงๆ แอปคลาสสิกแค่นั้นเลยพี่มิว เหรอ แค่นั้นเลย ของพี่ต้องมีเทป3แล้วล่ะ เฮ้ยจริงๆถ้ามีอีกนิดหน่อย Photoshop ในมือถือนะ อ๋อเหรอ มันก็จะละเอียดนิดนึงสำหรับบางทีเราต้องมีงานแบบที่มันแบบว่า Beauty บิวตี้อะไรอย่างงี้อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าลบสิวก็คือต้องเข้า ต้องมีนิดนึงใช่ไหม นิดนึงแต่จะไม่ค่อยตุ๊บหน้านะ ใช่ จะ ไหม ไม่ค่อยแบบตุ๊บแค่ลบสิวลบรอยแต่บางอย่างอะไลท์รูมก็ลบได้ อืม ถ้าแบบไม่ละเอียดแบบแค่สิวแค่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าใต้ตานิดนึงนานๆทีก็ ไม่ลบได้เลย ซ่าจะชอบแบบว่าไปดึงคมสุดๆที่ ไม่ ตา ปรับ จริงเหรอ ที่คิ้ว จุดที่เราเด่นให้เด่น มัน ขึ้น ดึง มา เฉพาะจุดนี้หรอ ก็คือเลื่อนชาร์ปอะแล้วก็แบบไปเข็มคมตรงเนี้ยเพราะเป็นคนชอบให้คิ้วมันแบบ ตรงไหนไม่เคยรู้เลยเดี๋ยวไม่ได้ เลย เยอะเกินไป สมมุติว่ามีเงาตรงนี้เราก็ใส่คมให้มันเงาขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ว้าว ว้าวตาลุกเลย อันนี้ใหม่อันนี้เรื่องใหม่ ใหม่มากใหม่มาก อันนี้ แม่เก็บข้อมูลมาเยอะแล้วเอาของแม่บ้าง เนี่ยเยอะนิดนึง ถ่ายรูป ถ้า ได้ ถาม ถ่ายรู เรื่อง ปเสร็จแล้ว อุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์เนี่ย อุปกรณ์ ที่มีกล้องหมดทั้งสองคนนี้ จากการสัมภาษณ์ กล้องโซนี่เกิดมาจากก็ถามพาวใช้กล้องอะไรก็เป็นโซนี่ตามเขาแล้วก็ถามทุกอย่างไปทั้งว่าถามอะไรมั่ว ถ่ายวิดีโอให้ดู ง่าย เลย มาก พี่มิ้งอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ค่ะ ใช้กล้องอะไรนี่แล้วจะถามแต่ละทีก็อายแบบถามอะไรแบบ โทรมา ปัญญาอ่อน เลยจ้าม ากๆสรุปแล้วเพราะฉะนั้นที่ใช้บ่อยสุดก็จะคือ iPhone คืออันเนี้ยเคยพกไปแล้วมันเหมือนแบบมันยากอะ ไม่ยากเลย มันยากตรงที่ว่าเวลาดูอ่ะ มันดูไม่ชัด มันไม่เหมือนมือถือ เข้าใจปะแล้วเวลาพี่ใช้คนอื่นอ่ะ พี่ใช้คนที่แบบทักษะไม่ได้สูง พี่เลี้ยงสามีอย่างเงี้ย เขาก็ไม่เห็น เขาก็เหมือนแบบถ่ายทิ้งไปเลย เพราะมันยิ่งกดดูยากเวลาซูม คืออันเนี้ยมันดูได้ไง สุดท้ายแล้วก็ end up ที่อันนี้ แต่หนูอ่ะจะไม่ชอบแบบเอาโทรศัพท์ให้คนอื่นถ่าย เพราะเนี่ยรู้สึกว่ามันต้องแบบใช้ความสามารถมากกว่าเดิมอ่ะพี่มิ้ง อ๋อ มันเหมือนต้อง ไม่ เขาต้อง หรอก มาดูแสงต้องปรับแสงต้องดึงแสงณตอนนั้นอ่ะ ไม่พี่ตั้งไว้เลย จริงเหรอได้เหรอ พี่ทำทุกอย่างก็ไม่ถึงกับตั้งแสงแต่แค่แบบ เหมือนแสง พี่ให้สามีพี่ลงไปนั่ง อ๋อ ทำทุกอย่างที่เราจะทำ อ่า แล้วพี่ก็จะตั้งไว้เลยว่าตรงนี้นะ อย่างนี้นะแล้วเขาก็สามารถมาแล้วเขาสามารถเล่นมือถือตัวเองได้แล้วกดที่นิ่งๆให้พี่เลย จริงก็ประมาณ100 รูปเหมือนเขาขี้เกียจอ่ะเขาก็จะกด Advanced มาก เพราะฉะนั้นรูปพี่จะดูจะเป็นรูปที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะเหมือนแบบเป็นรูปบางรูปก็จะเดินเข้ามาด่ามือถือมันจะง่ายไงแต่ถ้ากล้องเขาต้องแบบมีสมาธินิดนึง พอเนี่ยรู้สึกว่าพอกล้องปุ๊บเราก็ให้เขาไปยืนเหมือนกัน แล้วก็เราปรับแสงปรับอะไรแบบกดอย่างเดียว ของซ่าจะแบบว่าพี่เอ็มไปยืน อืม พี่เอ็มไปยืนก่อน อืม เพราะฉะนั้น แทนจะได้รูป ทุกรูป ใช่เหมือนกัน ที่ใส่เสื้อผ้าทุกรูปที่แบบ ที่ยืน ก่อที่ยืนจะมีรูปพี่เอ็ม เลเยอร์นั้นจะมีรูปเหมือ แล้ว นกั นี่ น กะว่าทำเป็นคอลเลกชันแล้วทำเป็น ใช่ใช่ ทำเป็นไอ้นี่แล้วมันตลกมากเลยอะพี่เอ็มหน้าแบบอย่างเงี้ยคือหน้าแบบเซ็งมากเลยอะแบบ แล้วก็เป็นอัลบั้ม อยากทำเป็นอัลบั้มแล้วแบบลงเรียลอย่างเงี้ยคงตลกอะ ของเขาจะเป็นพี่แทนกับอ๋องคือตากล้อง ไปยืนให้ก่อนใช่ปะ ยืนให้ก่อนแบบเอาอย่างนี้พี่เอ็มกับพี่แทนก็ชอบเหมือนเขาเคยคุยกันไงแบบเจอปัญหาเดียวกันว่าแบบเหมือน พี่ซาร่า ระบาย ใช่ ก็ส่วนแอปเนี่ย พี่จะต้องไปแวะที่ Beauty Plus ก่อน คืออะไรอะขอดูหน่อยนะ มันจะคล้ายๆเหมยตูที่เขาใช้ ตระกูลเดียวกัน ใช้เหมยตูไม่เป็นแต่ว่าเพราะว่าพี่จะต้องปรับผิวอะไรอย่างเงี้ยก่อนนิดนึงพี่เป็นคนชอบแบบแก้อะไรรู้ป่ะชอบแก้ชุดเว้ยสมมติสูตรมันจะต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วในรูปอ่ะเหมือนเราถ่ายมันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้ากระโปรงเขาบานพี่ต้องเสริมให้เขาบานรูปหน้าจะไม่แก้แต่ว่าจะต้องปรับผิวนิดนึงในจีจะเป็นคนผิวเนียน เพียวความสวยเสร็จแล้วก็ค่อยไป VSCO เช่นกันก็จะไปเพิ่มชาร์ปเหมือนกันชาร์ปเนี่ยให้มันพี่จะเพิ่มความชัดจะทำให้รูป iPhone น่ะเหมือนเป็นกล้อง เวลาเขาชัดๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็แค่ iPhone นี่แหละ เสร็จแล้วก็อันนี้จะไปลดสีใช่ไหม แม่ก็ พี่อะ เพิ่ม จะไปเพิ่มนิดนึงให้มันสดพอสดไว้แล้วค่อยไปเอาหม่นลงอีกงงมาก อันนี้ สดไปก่อน ต้อง เสร็จแล้ว ต้อง ไปลดความสว่างลง อ๋อ
มันก็จะเป็นสีสดแต่ว่าไม่ได้แสงสว่าง ต้องให้แม่ทำให้ดู สงสัยอะไรอย่างนั้นอะงงบางรูปก็ใส่ฟิลเตอร์ไปลองสุดท้ายแล้วไม่ใส่ดีกว่าเข็นไปแล้วกับฟิลเตอร์เนี้ยมันเข้าอะเหมือนรูปมันจะออกมาเหมือนฝันไปเลยอะแบบแต่มันจะได้แค่บางรูปที่มันใส่ฟิลเตอร์แล้วสวย ก็คือแต่งทุกอย่างที่พูดเนี่ยหมดแล้วนะคือนานมากแบบปวดไหล่อะเวลาคนนวดได้แบบว่า สุดๆแล้วนะ คุณตรงนี้แบบสงสัยทำงานหนักมากเลยก็ไม่ค่อยได้ทำรูปแต่งรูปก็ตรงเนี้ยแบบล็อกอะคือแบบว่าถ้าไปเที่ยวทะเลหลายวันนะคือนิ้วชี้เสียเลยล็อกเพราะว่าอยู่หลายวันต้องแต่งทุกรูปกว่าจะได้ล็อกไม่มีนะรูปไหนที่ไม่แต่งเลยอะ แต่ง ลูกคัน ก็ยังแต่งนะนี่ขนาดเดี๋ยวนี้คันนะหมาหมูก็ยังแต่งนะ แต่ง ให้เขาคมนิดนึงอะไรเงี้ยหมาแบบ มันติดไปแล้ว บางที เนอะ หัวมันเล็กๆ อยากให้มันดูอ้วนๆ แม่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ เหมือนแบบผม มันขยายหน้าห ผ มาม หมาเป็นอย่างเงี้ยแบบนิดนึงก็รู้สึกว่าอยากให้มันดูแบบหมีอ่ะนิดนึงแต่เรามูนไม่แต่ง ตลก ไม่แต่ง แต่งอ๋อ อาจจะเพิ่มความชัดนิดนึง อ๋อโอเค มูนไม่แต่งแต่หมามันหนึ่งอ่ะเอียงทำยังไงดีวะก็เลยดัดให้มันตรงนิดนึงเป็นอย่างเงี้ยได้สิเราก็ดึงมาทางนี้อะไรอย่างเงี้ยทำบ่อยพี่เป็นคนชอบแบบดึงความอะไรที่มันไม่ structure อะไรอย่างงี้ใช่ไห สั ม กเจ้าที่มันรู้สึกผิดหูผิดตา structure ซ่าไม่เก่งเพราะซ่ากลัวมากอันนี้ซ่าจะรู้สึกแบบ ไม่แต่ ถ้าฉัน ยกเว้น ทำแล้ว หน้า มันแบบอะไรอย่างเงี้ย จะเบี้ยว กลัวมากจริง ๆ แบบไม่กล้า พี่ชอบชุดพี่รู้สึกว่าให้ชุดแบบกระโปรงบานแค่นี้ก็ให้บานอีกจะได้ดูวู้เนอะแบบว้าวแต่จริงๆมันอาจจะแบบบานข้างนึงเฉข้างนึง ถ้าอย่างงั้นแบ็คกราวด์แม่ต้องเรียบแบบสีใช่ไหมแม่คิด หญ้าเยอะก็ทำมาแล้วหญ้าเยอะทะทะเลก็แบบแต่งไปยันหญ้าเลยตามไปแต่งยันหญ้า ให้คนดูหน่อยอยากดู แต่ละ1ซีนถ่ายทั้งหมดกี่ช็อต 1 โพสต์ 1 โพ น้อง ส พาวน้องพาวก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนี้หนูน้อยลงมากมันจะมี2คนที่ถ่ายประจำใช่ไหมคืออ๋องกับพี่แทน ถ้าพี่แทนอ่ะจะมีกฎว่าสมมติ1ฉากเนี่ยให้10 รูป 10 รูปเท่านั้น น้อยมาก พี่ซาร่ามันอยู่ หนู อยู่ ไม่ จ รั ริ ว ง เลยเหรอ ไม่รัวไม่ถ่ายรัวเพราะว่าเคยถ่ายรัวๆแล้วแบบเขาก็จะไม่มองก็มองนกมองกาสุดท้ายรูปมันไม่สวย เราต้องมานั่งล คุณ ง พี่สุดท้ายคือถ้าตั้งใจปุ๊บอ่ะ10 รูปเขาก็ตั้งใจถ่ายละสวย เราก็ตั้งใจ ก็รอ ทำให้ เราก็ ดี ตั้งใจ เพราะว่าถ้าเยอะกว่านั้นจะโดนด่าก็แบบได้อีกนะคะสวยมากพี่แทนหนูเองที่พี่สวยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย10 รูปถือว่าน้อยมาก ก็รอดพี่ซาร่ามันเป็นวิธีใหม่ จริงเขาจะตั้งใจแล้วว่า10 รูปนี้ต้องได้ เกินร้อย เกิน เพราะว่าซ่าชัฟเฟิลเพราะว่ามันมาจากพื้นฐานที่แบบพี่เอ็มเขาไม่อินกล้องเลยเขาไม่ใช่คนถ่ายรูปเลยอะไรเงี้ยซ่าพอซ่าตั้งเสร็จปุ๊บซ่าก็จะแบบรัวไปเลยจิ้มเข้าไปเลยค่ะถึงบอกไงว่าต้องเปลี่ยนกล้องเพราะชัตเตอร์มันไม่สัมพันธ์ ไม่รัว ค แล้ว วามเร็วไม่พอ มันไม่สัมพันธ์กัน100 200 300แล้วแต่ไม่แต่ว่ากดทีนึงอ่ะมันก็ขึ้นมาเป็น100แล้วนะเวลาชัฟเฟิลอ่ะแต่เราก็ต้องดูเทคนิคขยับอย่าเยอะขยับแค่แบบหน้าหรือแค่อะไรอย่างงี้นิดหน่อยอะไรเงี้ย พี่ก็100ขั้นต่ำไม่ได้ชัฟเฟิลเลยนะ ไม่ ร้อยรูป shuffle เฉ เลย ยๆก็ไม่รู้ก็กดเพ น้อง ราะว่า พาวอะ ลองท่านี้ก่อนท่านั่งไปสัก40แล้วไม่ไหวอ่ะหรือจะยืนดี หรืออะไรก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆก็คือเขากด แม่ทราบว่าคนถ่ายเนี่ยน่าจะไปละ ใช่หลังๆชอบตั้งกล้องชอบเห็นรูปตัวเอง ตั้งเวลา ตั้งเวลา อ๋อทีละรูป เง ทีละ ย รูป ๆเลยแบบพี่ไอ3 วิอะไรไป แต่มันก็จะได้แค่ระยะไม่ไกลมากหมายถึงรูปที่ไม่ไกลมากแล้วแบบจำเป็นโดยเฉพาะรูปที่ต้องมีโปรดักต์หรือเรารู้สึกว่ามันแบบถนัดถนีกว่าแบบเหมือนเราเห็นอะไรอย่างเงี้ยเบื่อจะต้องดูอารมณ์เดี๋ยวถ่ายรูปนึกออกปะมันนึกแบบมันเป็นเรื่อง เข้าใจ เขาอารมณ์แล้วถ้าเราใช้เขามาถ่ายเราจะแลกกับเราจะต้องทำอะไรคืนหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยยื่นหมูยื่นแมวอะไรอีกอะไร ของ เงี้ย ซ่าก็คือโควต้าเสาร์อาทิตย์ วันหยุด วันละรูป อ้าวแล้วทำไมดูมีรูปลงเรื่อยๆเลยอ่ะ ก็ช่วงหลังก็ไม่ไหวแล้ว ก็มีคนมาถ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่เพราะของพี่ถ้ามีคนมาถ่ายพี่จะรัวเลยเพราะว่าเลี้ยงลูกเป็นหลักถ้ามีคนมาถ่ายพี่มี10 ชุดน่ะ วัน คือ นั้น เพลียมาก วันเนี่ย สมมุติถ่ายไป10ใช่ป่ะสรุปวันนั้นดูเหมือนสวยนะ ใช้ได้แค่ต้นหลังๆก็เหมือนจะยมๆแล้วพอมาดูก็ต้องมานั่งซ่อมอีก ของหนูอะถ้าเกิดสมมติให้อ๋องถ่ายใช่ป่ะก็คือเต็มที่ แต่หลังๆก็จะแบบ อ๋องรัวไหมคะเห็นไหมมันต้องรัว ท้อไหมคะ มัน ยังไม่ท้อเนาะ ไม่รัวมันช้าเนาะ แล้วเป็นแม้มันจะมีบางทีที่ว่าแบบทั้งเซตเนี่ยถ่ายมา100 รูปไม่มีรูปที่ได้เลย แล้วบางทีก็สวยมาก ถ้าพี่ส่งถามพาไปแล้วคือแบบ8 รูปสวยหมดเลยอ่ะแล้วถามคนนี้ไม่พอนะไปถามคนไม่ได้ถามคนเดียวนะแบบเหมือนแบบไม่รู้จะเอารูปไหนดีมันสวยหมดเลยอะไรอย่างเลย ชาเป็นมีปัญหานี้เหมือนกันชอบแบบเลือกมาแล้วแบบเรื่องไม่ถูกแล้วก็พี่แอมรูปไหนดีถามพี่แอมแล้วก็มีน้องด้วยมีน้องแบบถาม แต่ว่าทุกคนจะแบบพูดเหมือนกันบอกว่าอย่าถามอีก เพราะว่าทุกอันที่คนเลือกฉันก็ไม่เลือกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนบอก แล้วพาวถามใคร ก็ถามตัวเองก่อน ไม่ใช่คือมันจะมีไม่กี่รูปคือหนูก็เลือกรูปเดิมๆอะรูปแบบ
หน้าเหมือนเดิมอะไรเซฟโซนของหนูอะแต่ว่าถ้านั้นก็ถามพี่แทนแต่สุดท้าย คิดไม่ออกใช่ไหม รูปที่เขาเลือกหนูก็ เห็นไหมมัน หนู เป็น มี อะไร ในใจ มันเป็นอะไร พี่ถามไปทั่ว พี่เน้นถามไปทั่ว เรา หมื มี อน ในใจแล้วแหละ เรามีในใจแต่เหมือนว่าถ้าคนเนี้ยมันตอบไม่ตรงกับใจเรา ถ้าเราถามแสดงว่าเราคิดรูป A แต่แบบเลือกรูป B เราก็ว่า A เราก็จะไปถามคนอื่นจนเจอที่ใช่ ก็ยังไม่เจอถ้ายังไม่เจอมันคงไม่ได้จริงๆเลยเพราะพี่ชอบเลือกรูปผิดนะ ไปถามหลายคนแล้วเรื่องไม่ตรงกันก็มีนะ ใช่ใช่ ก็รู้สึกว่า ใช่ไหม เอาเลือกเองอัลกอริทึมของ IG ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นปวดหัวเหมือนกัน ตอนนี้คือไฮไลท์ไปเลยเพราะว่า ก็ดีไม่ต้อง ไซ ซี ส์ เรียส น้อยเนาะคือถ่ายรูปมาเสร็จแล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่าแบบจะเป็นยังไง สรุปก็คือฝากไลค์ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ กว่าพวกเราจะถ่ายได้ ทำมาแล้ว กว่าจะแต่งกว่าจะอะไร